มาแนะนำ My Wireless ไร้สายของ TNW A21 ให้ครับเพื่อนๆไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือทำคลิปพูดหน้ากล้องคือตอบโจทย์มากเลยครับรุ่นนี้ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับให้ตัวรับสัญญาณมา2อัน Type C 1อันและแบบ Lightning 1อันและให้ไมโครโฟนมาอีก2ตัวและไมค์รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะครับตัวเคสจะมีแบตเตอรี่ในตัวแค่เอาไมค์ติดไว้กับตัวเคสที่เดิมจะทำการชาร์จแบตผ่านเคสตัวนี้ได้เลยครับตัวเคสสามารถชาร์จแบตเพิ่มได้ผ่านสาย Type C และเขายังแถมผลกันลมมาให้ด้วยนะครับ2อันและตัวแม่เหล็กสำหรับติดไมค์กับตัวเสื้อเราอีกด้วยพร้อมซองกันน้ำอีก1อันแล้วเสียงที่พากย์ลงในคลิปนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้ทั้งหมดใครที่สนใจไมค์ TNW A21 ผมแปะพิกัดไปใต้คลิปไปแล้วนะครับ